ครับผมวันนี้อยู่ผมในรายการได้ไม่เผ็ดแล้วก็แพนหน้าแดงนะก็วันนี้จะมารีวิวกล่องได้มาอีกแล้วก็แกะกล่องเมื่อกี้ผมเคยแกะมันไม่พูดครั้งนี้เรามาแกะกล่องกันก็ข้างในบอกว่ามันเป็นสติ๊กเกอร์นะที่เขาส่งมาให้นะฮะจะมาลองแกะกันดีกว่าว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ที่น่ารักหรือสติ๊กเกอร์จากเรื่องอะไรบางตัวผมก็ไม่รู้ชื่อไม่รู้เรื่องเลยนะฮะแต่อาจจะรู้เรื่องแต่ไม่รู้ชื่อนะฮะโคมาเลเฮนะฮะจะโคมาเลเฮพอนั้นมีมาดีอยู่นะปรับป้องโอเคโอเคโอเคไม่เดี๋ยวลิงไม่ต้องแรงมากนะเดี๋ยวตั้งกล่องเล่นกล่องครับแล้วระวังอย่าให้แกะดีแกะมากในการแกะกล่องที่เหี้ยมากไอ้สัตว์แกะกล่องอย่างนี้เลยเหรอวะดูเอาก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ยออกมันจะกรอบนี่มัน3 กล่องของนี้นี่ดูการแกะกล่องแล้วกล่องหน้านี้โอเคอ่ะเอามาทีละกล่องทีละกล่องกล่องหน้านี้โอ้เหมือนออกของขวัญเลยว่ะเฮ้ยไม่หล่อสวยเลยเฮ้ยอันนี้ก็เหมือนกล่องสุ่มอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนมี3 กล่องนะกล่องให้ออกมาสวยมากเลยนี่นะเราจะมาแกะตัวนี้แกะได้ไหมได้หรอแกะกล่องแรกก่อนเลยเอานี้ลงไปก่อนมันบังกล้องได้หมดแกะได้เนาะก็จะเป็นการกระแทกข้างในอีกชั้นหนึ่งนะอันนั้นคืออะไรแกต้องมีการกระแทกการกระแทกเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับคนที่รักโมเลกุลและสัตว์โมเลกุลออนไลน์ว้าวอะไรเนี่ยจะกระตุ้นอะไรคะน้องเมดมากเลยอ่ะน้องเมดฮะสติ๊กเกอร์น้องเมดผมแดงไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่เป็นน้องเมดมี2 ตัวนะนี่มันมีแบบนี้ไม่ใช่เราได้แบบไหนอ่ะเราได้แล้วมันเป็นแดงด้วยน้องเมดนะฮะตัวนี้กับตัวนี้ตัวไหนใหญ่กว่ากันโอเคเรามาแกะน้องเมดก่อนตัวเม็ดทำไมคนนี้น่ารักจังคนนี้น่ารักกว่าผมกระต่ายอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนี่ไม่ได้เปิดโอเคกล่องอะไรไม่ของขวัญอะไรอย่างนี้เลยโอ้เดี๋ยวกระแทกเหมือนกันอะไรอ่ะใส่ชุดว่ายน้ำสีฟ้าอ่ะมีจิมด้วยมีการกินจิมด้วยนะจะกินบูเบอรี่หรือเปล่าโอ้อันนี้ไม่มีแบบใส่ให้ดูนะคะกล่องใหญ่ด้วยอันนี้น่าจะมาจากเรื่องซอสออนไลน์นะใช่ไหมเอามาเดี๋ยวนี้กันทำไมต้องไปแกะไก่ด้วยวะคู่กันกับตัวนั้นหรือเปล่ากล่องเหมือนกันเลยอันนี้ก็กินไอติมนะคะอันนี้คนละด้านในจะเป็นไงวะด้านในมันน่าสวยนะคู่กันตัวนี้น่าจะแปลกแกะเพื่อนนิดนึงเป็นน้องเมชน่ารักแล้วเดี๋ยวเรามาแกะตัวอะไรดีน้องเมชก่อน
เรามาแกะไม่น้องเมดเรามาแกะน้องเมดก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นน้องเมดทำไมเรียกว่าชื่อเมดหรือเปล่ามันใส่ ชุดเมด ชุดเมดนะเป็นชุดแม่ครัวเป็นแม่บ้าน ไม่บ้านสำหรับพวกเพลย์บอยนะอันนี้ดาวนั้นในการ์ตูนเป็น เราจะแกะอย่างนี้ดูเพราะว่ากล่องเกินถ้ากล่องฟิกเกอร์นี่สวยนี่เขาตัดราคาสำหรับกล่องฟิกเกอร์ยาจะทำเองเสียวถ้ากล่องฟิกเกอร์แบบขาดแบบยบอะไรเนี่ยมันจะตัดราคาเกือบครึ่งเลยนะครึ่งราคาฟิกเกอร์เนี่ยจาก 4,000 ก็จะเหลือประมาณ 2,000 3,000 เลยนะตัดนะผมไม่รู้ว่าแต่ว่ามันก็สวยนะกล่องฟิกเกอร์มันก็สวยนะน้องเหมียวอ๋อตัวใหญ่นะประมาณว้ายอิลูมินาตี อันนั้นตกคือเป็น จบ เรื่อง เลยนะของขาตั้งโคนไปอยู่ไปด้วยแล้วกันนะแกะมาเลยแล้วกันนะข้างในไม่น่าจะมันติดแล้วนะติดมาดีมากนะ เดี๋ยว ขอถุงมาให้ขอถุงกันกระแทกมาให้อีกชั้นแบบการรีวิวหรออะไรนะรีวิวเองหรอให้ดูรายละเอียดดูชัด งานเป็นน้องเหมียนผมสีแดงสีดำนะคะเป็นแสงเหมือนกระต่ายแล้วตรงนี้จะเป็นสีโกลด์ความรายละเอียดก็ว้าวก็ก็สวยนะไปเลยเอ้าเดี๋ยวงงมากหรือว่ากดเกิดสูงมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอันนี้เป็นเราจะใส่ฐานฐานก็เป็นรูปหัวใจด้วยมีกันนี่ค่ะมาก็ไปใส่แล้ว ดูดีเทลสวยนะ นี่ผมแบบมีแบบสีเลยแบบมีสีดำอะไรอันนี้อะ โอ้ยนี่ไงขาน่ารักมากเป็นมงกุฎใจว่ะไอ้อีกแค่ไหนวะอะไรวะใส่เนาะ มันยืนยังไงอะ อย่างนี้แหละ มันยืนยังไง มันง่ายแบบขืน อยากให้ดูมากเลยนะคะว่าทุกคนอย่าไปโกนมันนะ ไปวางโชว์เกตของกระบะอุ้ยเป็น EXQ นะฮะน่าจะมาเล่นเด็ดร้านออนไลน์ อันนี้เก็บไว้ในกล่องนะ เก็บไว้ถุงงูเก็บไว้หมดเลยอ่ะ เป็นชื่ออะไรไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าน่าจะเล่นที่โซดา ด้านบน เพราะว่า น่ะ เคย เขี เห็ ย น นว่าด้านบนน่ะเขียนว่า EXL Q เหมือนกันนะก็จะมาจาก อันนี้เป็นของน้ำเข้าหมดเลยนะฮะมีของได้อยู่ญี่ปุ่นขอให้ผมรีวิวไปไม่มีของปลอมนะมีแต่ของแท้แต่ส่วนมากของโอ้ขาดดึง นี่มันมีนะ กุญแจรถไม่เป็นประโยชน์นะเดี๋ยวใครที่ไม่รู้มาก่อนต้องจะรถไปทำอะไรได้นอกจากรีไซเคิลตัดพลาสติกอ้าวว้าวเป็นกล่องอีกว่ะเฮ้ยเป็นกล่องอีกชั้นจริงๆนะเนี่ย เราต้องเอาอันนี้ออกมาก่อนใช่อันนี้ What ทำไมมาอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูดิไอ้มันมากล่องแบบใหญ่แล้วไม่ตัวแค่อีกกันเนี่ยนะกล่องไปอีกแล้ว ก็ต้องดึงตัวมันดึงไม่ได้ตัวมันเนี่ยว้ายเหี้ยมันตัวโคตรใหญ่ใหญ่มาก โอ้หาย ไม่ โอ้หายโอ้ ทำไมมันบอกอุ้ยตัวใหญ่นี่ไงคอ ตกใจหมด อุ้ย เนี่ยเอฟเฟกต์ ตัวใหญ่ เป็นประกอบนิดนึงก็ประกอบนิดนึงเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์นี่สวยได้เอฟเฟกต์
หอมมากเลยน้ำมัน โอ้โหตัวใหญ่นะ เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันดู จะให้กำลังดูนะ แล้วก็หัวกันกระแทกมาให้แล้ว อันนี้คือถ่ายเปิดกล่องแล้วรีวิวไปเลยนะเพราะว่าคลิปนี้ยาวๆเพราะว่าผมเคยถ่ายคลิปเปิดกล่องแล้วผมไม่ลงและคลิปนี้ผมจะเป็นคลิปนั้นนะแบบยาวๆเลย เอา ถ่าย ไป เปิดกล่องแล้วแวะนี่เดี๋ยวก่อนมันรีวิวจะนี่มือห้ามดำนะฮะจับฟิกเกอร์นะฮะถ้าใครมือดำก็ใส่ถุงมือเลยนะฮะตาสูงนะฮะ จะเอาหัว อ้าวเนียนมากเลยนะโอ้โหบึ้กมาตัวครับโตๆเลย แต่ว่ามันใหญ่นะ อ่ะระวัง นี่มีไอติมด้วยรีวิวไอติม อ๋อไม่อยู่หน้านี้หน้าหนอนเต็ม อันนี้ก็เหมือนกันนะ หัวห่ออีกชั้นหนึ่งเพราะว่ามันเป็น เนี่ยอันนี้นั่งแบบนี้อันนี้นั่งแบบ มันเป็นเรซินเพราะวะตกแตกเพราะวะเนี่ยไม่น่าใช่ห่อมาดีจังวะดีกว่าเมดอีกก็เมดเลยว่าห่อ อุ้ยนั่งบึกจังเลยโอ้ นะอะไร โอ้ อ๋อเป็นดอกไม้อ๋อนี่ไงกลัวดอกไม้มันหักมันจะหักอ๋อมานี่หน้ามีความละเอียดดีมากนะแต่ว่ากล้องอาจจะไม่ชัดกล้องอาจจะไม่เห็นน่าจะ ประกอบแล้วก็อันนี้มันน่าจะมีรูตรงอะไรของมัน นี่ หรือว่ายังไงเอฟเฟกต์มันทำยังไงมาดู ว่า สิ เอามาดูกล่องมาดูเป็นเอฟเฟกต์ใสป่ะน้ำใสป่ะ เอฟเฟกต์ สุดยอดนะฮะโอ้โหรายละเอียดนี่ผมให้100 เต็ม 100นะฮะความละเอียดความเนียนของเนื้อนะฮะสีลงเท่ากันเป๊ะ100%นะฮะไม่มีสีเยิ้มสีอะไรเลยนี่นะฮะที่เขาเรียกว่าฟิกเกอร์ครับผม แล้ว ฟิกเกอร์กับมันจะมีฟิกเกอร์หลายแบบมันจะมีฟิกเกอร์แอคชั่นฟิกเกอร์แล้วก็ฟิกเกอร์กันพาพวกนี้นะฮะมันเป็นคนละแบบกันแต่อันนี้คือฟิกเกอร์ที่แข็งโป๊กมาเลยมีความเนียนนั่นนะเป็นแอนมิดเอิร์นนี่มาหมดเลยนะ เขียนมันเป็นแบบนี้ด้วยนะเขียนมันเป็นแบบนี้ มันก็มีสีใสมาเนี่ยนะฮะ ไม่รู้อ่ะ อ้าวไม่มีเหรอในกล่องไม่มีเหรอ ไม่รู้ เอากล่องมาดูดิ เอาขอดู มันก็ดูไปแล้วไม่รู้ เอาไม่แล้วมันจะหล่นไหมอ่ะว่า มันยังไงวะ ยังไงวะ ก็ด้านไงด้านล่างไงโอ้โหอะไรวะ ไหนวะ แกะออกมาแล้วไม่เห็นวะเนี่ยไงดูกันนะ โอเคเก็บไว้ก่ เป็ อน นเอฟเฟกต์น้ำนะเดี๋ยวเราต่อเอฟเฟกต์น้ำให้ดูเลยเพราะว่าคลิปนี้เรายาวๆนะ10-20 นาทีกล้องเดียว กล้องไม่มาช้าเท่าไหร่ ไม่ใช่กล้องโทรศัพท์มันก็จะมีแต่ว่าขาตั้งกล้องนี่จะลงนะซื้อมาแพงที่ไหน แล้วก็มีคนไหนไหม แกะเอฟเฟกต์มาดูโมโลมิเตะราคามันสูง โอเคทุกคนคะเสื้อเนี่ยพี่เขาบอกว่าจะมีของแถมดีว่าให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเปิด เอฟเฟกต์ใสใหญ่มาก ใช่ไหมพี่ไอ้เขาบอกว่าจะมี เดี๋ยวจะมาแกะกล่องประมาณเดือนหน้านะฮะเดือนหน้าวันที่15ก่อนจะเดือนหน้าก็จะมีแกะกล่องอีกกล่องหนึงนะฮะเดี๋ยวพี่เขาจะส่งมาให้ไม่น่าจะเกินวันศุกร์ที่เขาก็ส่งมาให้พี่เขาจะแถมขาหนุนมาให้เดี๋ยวผมยังไม่ได้ให้พี่เขายังไม่ส่งมาเลยต้องรอต่อไป ถ้าไม่ติดเก๋ได้เดียว เอามันถุงละอันนี้ปะ เออ มันเป็นชั้นโอ้โหมันแบ่งชั้นมาดีมากคือไม่ใช่ว่าอยู่ในถุงเดียวกันนะอยู่ในถุงเดียวกันแต่ว่าชั้นอ่ะแบ่งครึ่งต่อครึ่งอ่ะสุดยอดเลยคือแกะถุงยังไงมันก็ต้องได้ยังไงก็ต้องได้เอาออกมาทีละอันอ่ะ อันนี้อย่าหายนะหาไม่เจอแล้วมันยากมากเลย ก็แต่ว่าฟิกเกอร์นี่ใหญ่ชอบถ้าเปรียบเทียบกับเกียร์แล้วนั่น1:100เลยนะ ไม่ใหญ่ตรงนี้ 1:1เลยอ่ะไม่แค่1:1 ไม่ใหญ่ตรงนี้นี่อะไรนะเหมือนกัน มีตั้ง ก็จะตั้งแบบไม่รู้เอาของมัน มันมีรูมีคนมีรู วิลืมมองตรงนี้ตรงที่เท้ามีข้อนี้ด้วยนี่ไงกำไรสีเท้านี่น่ารักดำนิดนึง
ดำ ดำกับกำไรมันอ่ะ อ๋อไหนอ๋อเป็นรอยเนี่ยเป็นรอย นี่แต่ว่าตัวใหญ่จริงอ๋อ เป็นรอยของกำไรนี่เป็นรอยกำไร นี่จะทำยังไง ต่อให้สีต่อไปนะมันจะมีรูให้ต่อต่อว่าทำมันของมัน เนี่ย สีนี่คือไม่ใช่คือความ แล้วนี่ให้มาอะไรเยอะจังวะให้โคตรเยอะเลย ยังไงวะเนี่ยอันนี้อ๋อเซอร์วิสอ๋อมีต่อคนเดียวท่านผู้ชมไม่เห็นเลยนะ ยังไงวะเนี่ย แล้วว่าเขาให้ มันมองไม่เห็นนะมันเป็นใสๆอ่ะดูอ่ะ เนี่ยแล้วว่าเขาแล้วว่าเขา โอเคมันจะมีให้เอาพอมีอ้าเฮียมีให้เสียบอยู่ไหมเอาไปเสียบ เสียงยังไงแบบเดี๋ยวก็พังเลยหัวพัง มันไม่โดนตีนะมันมีอะไรมาก ใครอยากจะให้พังไหมล่ะ โอเคถ้าได้เป็นจะเป็นมัน ก็เราจะตั้งไว้ตรงกลางแล้วก็วันศุกร์ แล้วเข้าตู้มันก็จะสวยเองนะสวยเองโอเคต่อไป แล้วเป็น ต่อไปเป็นเหมือนกันแต่ว่า ที่ จะ ผม เป็น สีฟ้านะ ฟ้า เฮ้ยเหมือนในเรื่องนั้นอ่ะไอ้ที่ว่าเป็นผู้ชายแต่งงานแล้วคุย ใช่ แต่ว่า แต่ไม่รู้ชื่อมันต่อไปด้วยแต่ผมไม่ได้ติด เฮ้ยจริงๆมีสีแต่ยังไม่ใช่สีในหนังมันจะเป็นสี ไม่มันคนละตัวกันไงมันเป็นเอลนะฮะอันนี้เป็นครึ่งคนครึ่งเอลนะ เอวนี่คืออะไรวะ เอลคือหูยาวหูจะยาวดูดิเหมือนแดกคูล่า ตอนแรกกูด่าหัวยาว มัน เคยกูด่า หูแหลม อุ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร โอ้ยมันก็เป็นใบต่อคอไงแต่อันนั้นทำไมไม่มีใบต่อคอมันไม่กลัวอันนี้อันนี้ใหญ่นะ อันนี้มาแบบใหญ่นะไม่รู้เหมือนกันว่าเอามา มันก็เท่ากันอ่ะอย่างนั้น อันนี้ก็สิเพราะว่ามันเท่ากันหรือว่าใหญ่กว่าวะไม่ใหญ่เท่ากันอุ้ยแต่สีผมสวยนะ ผมใหญ่กว่า โอ้ โอ้โห ผมอะไรวะเนี่ยเอาทุกคนเอาไปดูให้ทุกคนดูให้ทุกคนดู โอ้ยเหี้ยดูผมอะเท่าฝ่ามือผมอะ ครึ่งหน้าผมอะ ดูใหญ่กว่ามือแพนครับ อ่ะ สุดยอดตัวนี้รู้สึกว่าตัวนี้จะคุ้มกว่านะเพราะว่าผมเป็นใหญ่ อุ้ยแต่ตัวนี้น่ารักอุ้ยมีห่อกันกันไอติมมาด้วยเอาไอติมอันนี้มันทำไมมันเลยโคตรแข็งแต่ว่า มันก็กันกระแทกมาเพื่อไม่ให้มันขาด มันก็จะเนียนๆมา อันนี้ไม่มีอันนี้มันเป็นหัวแบบนี้ผมมาเลย อุ้ยอันนี้ผมสวยนะแบบเป็นไล่สีเลย งานดีนะพวกของค่ายเนี้ยงานเขาดีที่สุดค่าย EXQ เนี่ยใช่ไหมไม่รู้ มันเป็น งานเขาจะดีมากนะเท่าที่ผมสังเกตและดูมานะ ชื่อ มันกูก็อ่านไม่ออกอยู่ดีอ่ะ เนาะ จะค่อยไปศึกษาดูกันอีกทีนึงแต่ว่าชอบนะก็บอกมาก กระดอกแต่ว่านี่เกะเอาเนี่ยจ้ะ อย่าแกเดี๋ยวมันมีอะไรหักนั่นน่ะนี่อยู่ท่าไหนวะเนี่ย ชื่อค่ะก็คือ เดี๋ยวอ๋ออยู่ท่านี้คือท่านั่งแบบนี้ฮะ
มันหักมานิดนึงนะฮะหนักประมาณนี้ แหมนั่งไม่ดู ไม่น่าจะถึงเลทนะ ผมมันยาวขนาดนั้นเลย เรามาคว้า เฮ้ยผมก็ขวดยาวอ่ะดูแล้วถ้าใส่ลงไปมันจะเป็นไง ก็สวยไง ก็ผมยาว ผมแตก ที่แก่มูนะฮะค่อยๆนะฮะห้ามใช้ความรุนแรงนะฮะใครขี้หัวร้อนนะฮะ เบาๆไม่ใช่ค่อย เบา ๆค่อยๆนั่นแหละ ๆอุ้ยดีนะกันแทก โอ้ยสวยเอ้ยดอกไม้ก็มีดอกไม้แข็งว่ะนี่ไง เปี้ย นี่ไง แค่กระสือ ดูนี่ใช่เราต้องใส่ตัวมัน แยกออก ต้องแยกไว้ข้างๆตัวหน้าอก ไม่ยากเราสุดหัวเข้าไปตรงรูมันจะมีรูให้อยู่ตรงจอยดูรูเข้าไปกรึบเข้าไปกรึบเข้าไปกรึบเข้าไปนี่มันจะไม่กรึบนี่ประมาณนี้ผมอยู่ด้านข้างปะหรือว่าอยู่รอง อยู่ข้างๆมันอยู่ในนี้นี่ในนี้อ่ะ นั่นไงว่าแล้วนะว่าแล้วนะว่าแล้วนะคุณผู้ชมว่าแล้ว มันก็ใส่ไม่ได้ ไม่คือเราต้องเอาตรงนี้ตัดไปนะ ตัวนี้มันหัวใหญ่กว่าป่ะ เดี๋ยวทำไมรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้อ่ะ ใช่ อยู่ท่านี้เหรอ ใช่ มันต้องอยู่ท่าเท้ามันต้องดูดิมันหนักหัวมันวะนี่เหรอมันไม่ใช่เลยท่านี้ หน้านี้แหละมันยกขาขึ้นให้เขามาหยิบขา อืม นี่อย่างไร เกิดไง ซื่ออยู่เหรอ ไม่ได้ซื่อนะอันนั้นของอายหน่อยอันนี้ยังบอกพอดีแผ่นเกมนั้นจะฉีดไปโอเคก็ยังไงดีวะ พี่เกอร์ไม่ต้องต่อหรอก อันนี้ยังไม่ต่อด้วยนะอันนี้เพราะว่าเราก็ต่อให้ดูร้านแรกแล้วแค่นี้ก็เหมือนกันน่ะมันก็เป็นสกิลน้ำเหมือนกันเป็นเอฟเฟกต์น้ำเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์น้ำ อย่าทิ้งมาอย่างนั้นดิ นี่แหละจะโดนด่าอย่างนั้นแหละแล้วก็ได้มาทั้งหมด3ตัวโอเคก็3คนดิโอเคนะผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กันด้วยนะฮะถ้าชอบใจก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ3ตัวนี้นะใครอยากได้ก็ไปหาเอาเองนะฮะ ไม่มีเวลาแคสเกม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ